ผมมีความสุขนะที่ได้เป็นคุณทีที่ได้เป็นคุณทีใช่แล้วก็มีความสุขที่หลายๆคนอยากเจอผมในโหมดคุณทีเพราะแสดงว่าเขามีความสุขที่เขาได้เจอเราแต่แน่นอนว่ามันจะมีบางวันที่เราเหนื่อยที่วันนี้เราไม่พร้อมที่จะเป็นพลังบวกให้กับใครอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวคนไม่รักกลัวว่าคนเขาจะผิดหวังในตัวเรามีนึกออกปะเราเข้าใจในวัฏจักรของวงการบันเทิงนะว่ามันมีขึ้นมันต้องมีลงคำว่าตลอดไปไม่มีจริงแล้วเราก็จะรู้สึกกลัวว่าบางทีก็ไม่ได้อยากให้ตรงนี้มันจากเราไปเร็วนึกออกไหมพี่ Welcome to WTF What's this feeling พื้นที่สำหรับคนที่อยากเข้าใจตัวเองในวันที่ไม่โอเคสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ WTF นะครับดร.เขื่อนนะครับเราจะบอกว่าวันนี้แฮปปี้มากๆเลยมีแขกรับเชิญคนหนึ่งที่หล่อที่สุดตั้งแต่ทำรายการมานะครับเราต้องบอกเลยว่าเขาแบบว่าบิซี่มากแต่ว่าวันนี้มารายการเราให้นะครับขอต้อนรับน้องปอนนราวิทย์เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ so handsome thank you ต้องบอกเลยว่าออร่าคือแบบว่า so bright แบบออร่าคือสว่างกว่าอนาคตพี่อีกโอ้ยไม่หรอกขอบคุณครับเขินเลยชงมาอย่างนี้อยากให้น้องบอลแนะนำตัวให้คนที่รู้จักอยู่แล้วหรือยังไม่รู้จักเรารู้จักครับผมได้ครับสวัสดีครับทุกคนผมปอน นราวิทย์นะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มารายการนี้แล้วก็ขอบคุณทางพี่เขื่อนมากๆเหมือนกันที่เชิญผมมาตรงๆเลยก็ต้องยอมรับว่าเห็นคอนเทนต์พี่เขื่อนมาตลอดจนพี่ได้เชิญผมมาผมก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็อยากมามากๆครับโอ้ขอบคุณที่วันนี้มานะครับเพื่อเราดูใน YouTube เราไม่รู้เวลาเนาะวันนี้จริงๆก็ค่อนข้างค่ำแล้วนะแล้วจริงๆแล้วน้องปอนเขาทำงานมาทั้งวันแล้วมารายการเราด้วยนะครับก็ต้องให้ทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจให้น้องปอนเยอะเลยนะครับครับผมคำถามแรกที่พี่อยากรู้เลยปอนครับผมทำงานขนาดนี้เราเหนื่อยไหมมันขึ้นอยู่กับคนที่เราจะต้องตอบว่าเราจะต้องตอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบถ้าจะให้พูดตรงๆคือก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างเหนื่อยมากครับในช่วงนี้ที่แบบที่เราได้ทำงานตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เราก็จะคิดแค่ว่าถ้าเกิดแบบเป็นจังหวะชีวิตอะครั้งหนึ่งมันก็มีหลายๆคนอาจจะอยากได้โอกาสแบบนี้ผมก็พยายามคิดแบบนี้ตลอดมันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าในวันที่เราเหนื่อยมากๆเราก็ต้องแบบสู้ต่อเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันมีคำว่า appreciation คือมันเหนื่อยเนี่ยแต่เราก็บอกว่าเฮ้ยแต่เราอยู่ในที่มันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะแล้วก็มีหลายๆคนที่เขาอาจจะอยากได้โอกาสแบบเราต้องทำให้ดีที่สุดครับแล้วถ้าวันที่มันลุกขึ้นไม่ไหวแล้วปอนวันที่มันแบบโอ้โหตื่นมาแล้วเหนื่อยด้วยเจออะไรที่มันยากด้วยเรื่องส่วนตัวด้วยแล้วมันตื่นมาแล้วแบบโอ้เราจะไปยังไงต่อดีปอนประกอบร่างตัวเองยังไงเพื่อที่จะเดินไปต่อได้ครับจริงๆแล้วมันเป็นช่วงนี้เลยแหละเป็นช่วงนี้เลยที่เราแบบกำลังเจอเรื่องแบบนี้แต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้เพราะบางทีเรากลัวว่าคนรอบตัวหรือคนที่เขาแบบจะเจอเราเขาจะได้รับ energy ลบหรือพลังลบไปอะไรเงี้ยครับเรามีความคิดแค่ว่าในวันที่เราเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยมันถ้าเกิดพูดตรงๆแบบไม่ได้จะห่วงหล่อหรือไม่ได้จะพูดว่าติดแอคอะไรเลยนะคือผมแค่คิดว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับคือต่อให้เราตื่นมาวันเนี้ยเราจะย้อนเวลากลับไปช่วงเวลาที่เราแบบเรียนหนังสือแล้วไม่ต้องคิดอะไรเลยก็ไม่ได้แล้วจะไปคิดถึงอนาคตว่าพรุ่งนี้จะหายเหนื่อยไหมมันก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะหายเหนื่อยเมื่อไหร่หรือเราจะเป็นยังไงมันมีอยู่ทางเดียวเลยคือผมก็คิดแค่ว่าเราต้องแบบยอมรับมันนะครับแต่มันพูดมันเหมือนง่ายแต่มันยากนะในการที่เราจะทำมันได้อะไรเงี้ยว่าแบบเราต้องยอมรับว่าเนี่ยกูเหนื่อยนะแต่ว่ากูต้องสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วสิ่งแย่ๆในอดีตที่เป็นปัจจัยของความเหนื่อยมันก็มาทริกเกอร์บ้างที่มันเกิดขึ้นเช่นสมมุติว่าวันก่อนทำงานหนักมากแล้ววันนี้อยากพักแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พักเลยมันก็จะมีความรู้สึกนั้นทริกเกอร์เข้ามาบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ถ้าเรายิ่งไปคิดความกังวลหรือความเครียดมันจะมาโดยไม่รู้ตัวแล้วมันเหมือนจะส่ง energy ไม่ดีหรือแบบให้คนอื่นเขาอะไรเงี้ยครับมันเป็นยังไงปอนคือมันเรากลัวอะไรคือส่วนตัวแล้วผมว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างมีความติด perfectionist นิดนึงคือเหมือนกับเราทำอะไรแล้วเราแบบเราอยากให้มันเป๊ะไม่อยากให้มีช่องโหว่คือปีนี้ในวงการบันเทิงเป็นปีที่6ของผมละคือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิงคือมันก็เคยมีปัญหาชีวิตมากมายอะไรเงี้ยที่มันแบบที่เราเจอกับตัวแล้วมันรู้สึกว่าเราไม่อยากให้กลับมาเป็นอีกครับจนมาแบบวันที่เราเริ่มทำงานวงการบันเทิงเราก็ไม่ได้แบบว่าเข้าวงการบันเทิงแล้วมันจะประสบความสำเร็จเลยในวันแรกอะไรเงี้ยเราก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรไต่ระดับมาเรื่อยๆเจอนู่นเจอนี่มาเรื่อยๆได้ลองผิดลองถูกมาอะไรเงี้ยจนครั้งนี้เป็นครั้งนึงเลยที่แบบ
มันได้ประสบความสำเร็จในตอนนี้นะในคนในของผมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความแบบรู้สึกว่าเคยคิดว่าถ้าเกิดประสบความสำเร็จแล้วเราจะสบายนึกออกปะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันความฝันของคนเนาะว่าถ้าเราสำเร็จแล้วต้องมีความสุขสิเราต้องสบายสิใช่ครับมันเหมือนกับว่าเราเคยคิดว่าอุ๊ยแบบอยากมีงานเยอะๆอยากประสบความสำเร็จเราถึงวันนั้นอ่ะเราก็จะสบายแล้วโอกาสก็เข้ามารายได้ก็เข้ามาแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วพอมาเจอกับตัวมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มันขั้วตรงข้ามครับคือมันก็มีสิ่งดีๆได้มาแหละแต่มันก็เป็นขั้วตรงข้ามกับความคิดของเราในก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยตรงข้ามที่ออกมาคืออะไรครับหวยออกมาเป็นอะไรคือชื่อเสียงที่มามากขึ้นหรืออะไรต่างๆนานามันมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างพูดง่ายๆเลยผมเป็นคนชอบตัวละครตัวหนึ่งมันช่วยได้นะก็คือสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ยไม่ได้เอาที่เขาเป็นฮีโร่แล้วดูเท่อย่างเดียวแต่ว่าหลักความคิดของนักเขียนเขาที่เขียนมาว่าเขาเรียกว่าอะไรwith great power comes great responsibility อะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่ามันใช้ได้กับทุกสายอาชีพว้าวก่อนหน้านี้คิดไม่เคยได้เลยไม่เคยรู้สึกเลยว่าตัวเองจะเป็นยังไงคือคิดแค่ว่าโอ้ยถ้าประสบความสำเร็จสบายแล้วพอเราเจอเข้ากับตัวมันเหมือนกับว่าความสำเร็จความชื่อเสียงที่มากขึ้นมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบหลายๆอย่างที่มันมากขึ้นเช่นกันใช่ฮะในที่นี้พี่เข้าใจถูกไหมพี่พอคุยกับปอนดูสายตาปอนอะไรเงี้ยครับความรับผิดชอบที่มากขึ้นก็คือว่าพอยิ่งคนรักเรามากใช่ครับความคาดหวังมันก็สูงตามเช่นกันใช่ครับมันเป็นยังไงปอนบอกพี่หน่อยสิก่อนหน้านี้ผมมีคนรู้จักมาตลอดแหละเราเข้าวงการบันเทิงมาที่ผมบอกพี่ไปอะไรเงี้ย6 ปีละมันมีคนรู้จักมาตลอดนะแต่เราแค่รู้สึกว่าความเป็นจริงของโลกเรามันมีคนอีกมากมายเลยที่อยู่ตามที่ต่างๆคืออย่างเช่นสมมติก่อนหน้านี้2 ปีที่แล้วเราคิดว่าเราก็มีคนรู้จักเยอะประมาณนึงแล้วแต่มันยังมีคนอีกมากมายเลยที่แบบเขาไม่เคยรู้จักเราแล้วเขาเพิ่งจะมารู้จักเราในวันนี้อะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งเลยนะที่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมแฮนเดิลไม่ได้เลยในตอนแรกและผมไม่เข้าใจแน่นอนว่าอย่างนักแสดงอย่างพวกเราหรือศิลปินอย่างพวกเราเราก็เป็นมนุษย์เราก็เหมือนมีความคิดเป็นของตัวเองเรามีความแบบความรู้สึกเราอยากเป็นตัวเองเรารู้สึกว่าทำไมเราจะเป็นตัวเองไม่ได้โดยที่เราก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าคนใหม่ๆที่เขาเข้ามาหรือคนรอบตัวอื่นๆคือเขาเข้ามาเพราะว่าเขาชอบคุณทีเปรียบเทียบง่ายๆเช่นสมมุติว่าเขาเลือกจะซัพพอร์ตใครสักคนหนึ่งเขาก็มีแบบเหมือนแบบมีโมเดลอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไรเป็นคนแบบไหนเขาก็เรียกว่า projection เวลาเราเห็นใครเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รักคนนั้นที่เราเห็นเลยเราอาจจะรักในสิ่งในที่เราคิดว่าเขาจะเป็นแบบไหนใช่ฮะเป็น projection ใช่ครับใช่แล้วคือสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งแรกเลยที่พอแบบชีวิตผมเริ่มเปลี่ยนผมไม่เข้าใจงงว่ามันคืออะไรใช่คือผมเคยรู้มันต้องมีสิ่งนี้แต่ไม่เคยรู้ว่าการมาเกิดขึ้นกับตัวเราเองมันจะขนาดนี้คือตอนนั้นเราชัดมากเลยก็คือคุณทีก็เป็นตัวละครที่แมสมากดังมากใช่ครับแล้วก็มีปอนใช่ครับความคาดหวังที่คนโปรเจกต์มาใส่ปอนเนี่ยคืออะไรคือเขาคาดหวังเขาต้องเจอคุณทีตลอดเวลาใช่ครับแต่ว่าผมมีความสุขนะที่ได้เป็นคุณทีที่ได้เป็นคุณทีใช่แล้วก็มีความสุขที่หลายๆคนอยากเจอผมในโหมดคุณทีเพราะแสดงว่าเขามีความสุขที่เขาได้เจอเราจริงแต่แน่นอนว่ามันจะมีบางวันที่เราเหนื่อยหรือเรารู้สึกว่าวันนี้เราอาจจะไปเจอเรื่องแบ็คกราวด์ชีวิตมาที่มันแบบที่วันนี้เราไม่พร้อมที่จะเป็นพลังบวกให้กับใครอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งนี้แหละสำหรับผมเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่มันยากที่สุดแล้วสำหรับช่วงชีวิตผมที่แบบหลังจากคุณทีได้ออนแอร์ไปอะไรเงี้ยครับสมมติปอนเจอแฟนคลับที่เขารักปอนเนาะสิ่งที่ปอนรู้สึกว่าเขา expect ที่เป็นพลังบวกจากคุณทีเนี่ยคืออะไรคุณทีเป็นยังไงเป็นคนตลกจากประสบการณ์ที่ผมได้เป็นคุณทีมาตลอดนะแล้วก็มีคนแบบคาดหวังอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพวกเขาหรือคนอื่นๆเขาน่าจะแบบเหมือนอยากมีอะไรที่ทำให้เขาคลายเครียดในชีวิตของเขาผ่านตัวละครตัวนี้แหละฟีลง่ายๆเหมือนกับว่าเราเสร็จงานมาแล้วเราอยากรอดูละครเรื่องนึงที่รู้สึกว่าดูแล้วจะมีความสุขดูได้สบายใจแหละจะได้ขำแหละจะได้ใช่มันก็ทำให้ผมรู้ว่าคุณทีก็น่าจะเป็นสิ่งนั้นให้กับแบบหลายๆคนในช่วงหนึ่งจนถึงวันนี้แล้วกันปอนจ๋าแล้วถ้าเกิด with great power come great responsibility แล้วเราเป็นคุณทีที่ช่วยฮีลใจคนแล้วเป็นพลังบวกให้ใครหลายๆคนนะวันที่ปอนไม่ไหวปอนเรียนรู้ที่จะสื่อสารยังไงที่จะโฮตัวเองยังไงก่อนข้อที่1เราโฮตัวเองยังไงแล้วเราสื่อสารออกไปยังไงว่าโอเคเราจะบาลานซ์ยังไงดี
สีหน้าก่อนเลยยากมากพี่สดๆร้อนๆเลยวันนี้เกิดอะไรขึ้นผมไปออกอีเวนต์มาคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบผมทำงานค่อนข้างเยอะมากๆมันกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันแบบเข้ามาในเวลาเดียวกันที่เราไม่เคยได้ทันตั้งตัวทั้งไหนจะซ้อมคอนเสิร์ตที่ความคาดหวังก็ค่อนข้างสูงไหนจะอีเวนต์พรีเซนเตอร์ที่เราต้องรับผิดชอบครอบครัวการศึกษาต่างๆอะไรที่มันเข้ามาพร้อมกันทีเดียวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมตื่นมาแล้วแบบมันแบบอยากอยู่เฉยๆอยากแบบยังไม่อยากเจอใครเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจัดการตัวเองก่อนใช่ครับแต่ว่าอีเวนต์มันต้องทำไงผมรู้สึกว่าอย่างลูกค้าเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ละเราอย่าเป็นแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้มารู้ปัญหาของเราว่าเราเจออะไรมาเลยเราเป็นยังไงผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะเขาก็เหมือนมีเรื่องราวในชีวิตของเขาเหมือนกันเหมือนกับเราอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าตรงเนี้ยหน้าที่เราคืออะไร เราต้องทำอะไรอยู่มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรมันเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบที่เราเลือกแล้วเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดไม่รวมงานละปอนถ้าไม่รวมว่าในฐานที่งานแล้วเราต้องเรารู้สึกว่าเราเลือกที่จะทำแล้วเนาะเรามีความรับผิดชอบแต่ถ้าไม่ใช่ที่งานล่ะใครเป็นพื้นที่ปลอดภัยของปอนล่ะคุณยายครับโอเคคุณยายคือจริงๆแล้วอ่ะทั้งครอบครัวนั่นแหละจริงๆแล้วแบ็คกราวด์ชีวิตของผมกับครอบครัวก็มีเรื่องราวค่อนข้างเยอะนะแต่ผมรู้สึกว่าต่อให้เรื่องราวต่างๆในอดีตมันจะผ่านมามากแค่ไหนอะผมรู้สึกว่าในวันที่ผมเหนื่อยมากๆอะผมอยากโทรหาแบบคุณยายคุณแม่หรือน้องชายอะไรเงี้ยใช่อะมันเหมือนกับเป็นสิ่งสุดท้ายเลยที่เราระบายทุกอย่างได้แล้วเขาจะไม่จัดเราอย่างคุยกับคุณยายอย่างเงี้ยโอ๊ยเราเล่าอะไรไปอะเขาเข้าข้างเราทุกเรื่องต่อให้เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เราผิดก็ตามแต่เรารู้นะว่าเราผิดแต่เรารู้สึกว่าเราแค่อยากให้มีคนอะเข้าข้างเราบ้างแค่นั้นเองครับคุณยายจะตอบอะไรเราบ่อยๆครับ What does grandma say often คุณยายจะบอกผมว่าเหนื่อยไหมไม่เป็นไรจริงๆแล้วมันเป็นแค่2 คำที่แบบต่อให้ผมเล่าเรื่องแย่อะไรไปแต่ผมรู้สึกว่าด้วยอินเนอร์ของเขาหรือหลายๆอย่างที่เขาพยายามจะเล่ามันแบบมันฮีลใจเราได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแบบมันช่วยได้จริงๆอะครับแต่ส่วนตัวเป็นคนร้องไห้ยากมากนะคือแต่จะมีเรื่องครอบครัวนี่แหละที่จะเป็นสิ่งเลยที่เซนซิทีฟเราได้ง่ายที่สุดคุณยายเนี่ยแหละครับคือเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอะเซนซิทีฟได้มากที่สุดเรามารู้ตัวเมื่อไหร่ในวัยไหนที่คุณยายนั่นแหละคือ the best ของเราที่เป็นหนึ่งในพื้นที่ปลอดภัยของเราอย่างนี้ครับผมว่ามันสะสมคือคุณยายผมเป็นคนศรีสะเกษคุณยายคุณตาเขาจะอยู่ที่ศรีสะเกษนานๆเราจะได้เจอกันทีก็ส่วนใหญ่เราจะมีแค่โทรคุยแหละครับโทรคุยบ้างหรือแบบสมัยก่อนไม่มีสมาร์ทโฟนนะก็เด็กๆก็ยังโทรคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าทางที่บ้านจะพาผมไปหาคุณยายกับคุณตาที่ศรีสะเกษทุกปีช่วงสิ้นปีมันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ผมรอคอยในทุกๆปีเลยคือเราไปตลอดคือเราไปตั้งแต่เรา look forward เลยจำความได้เลยคือตั้งแต่ป .1 เราจะไปตลอดเราจะไปทุกปีช่วงปีใหม่ตั้งแต่คริสต์มาสเลยไปเคาน์ดาวน์เลยอะไรเงี้ยผมจะไปทุกปีแล้วก็ผมจะรู้สึกว่าตัวเองจะคาดหวังทุกๆปีว่าเมื่อไหร่จะถึงวันที่เราจะได้ไปศรีสะเกษอะไรเงี้ยครับแล้ววันที่เราจะกลับผมร้องไห้ทุกปีเลยเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่กับคุณยายกับคุณตาต่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นมาตลอดจนแบบวันหนึ่งเลยที่ถึงแม้คุณพ่อเสียไปแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ไปแต่คุณแม่ก็จะพยายามพาไปบ้างขนาดผมตอนโตแล้วผมประมาณแบบม.ต้นแล้วจะเข้าม.ปลายไปจะกลับยังร้องไห้เลยนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวบนเครื่องบินอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ให้ใครด้วยใส่หมวกใส่แมสเลยอายคน ผมจัดการทุกอย่างได้แล้วโดยการที่พอผมเข้าวงการบันเทิงมาผมคุยกับคุณแม่เลยว่าคือคุณตาผมเสียไปนานแล้วล่ะผมคุยกับคุณแม่เลยว่าเอาเขามาอยู่กรุงเทพเลยคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นเซฟโซนของเรามันมีช่วงหนึ่งครับที่ผมไม่เจอเขานานมากเลยช่วงเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่แบบผมอายุ21จนถึง23 2 ปีผมไม่ได้กลับไปศรีสะเกษเลยและเขามาเซอร์ไพรส์ผมวันคอนเสิร์ตที่เป็นแบบตอนนั้นจบเขาเรียกว่าอะไรซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อ VR ครับคือเรารักกันเมื่อ2 ปีที่แล้วคือ VR Forever Fan Con ทางค่ายจัดแฟนคอนให้แล้วคือไม่มีใครบอกเลยทางที่บ้านไม่มีใครบอกเลยว่าอาม่ามาแล้วคือมันเหนือความคาดหมายมากมันเหนือความคาดหมายมากเพราะว่าคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่มากับแค่แบบญาติพี่น้องไม่กี่คนทีเนี้ยพอหลังเวทีอาม่ามาร้องไห้เลยร้องไห้ต่อหน้าเพื่อนทุกคนเลยเขินจัดเลยครับผมเรารับได้ถึงความรักที่คนคนหนึ่งให้เราว่าเขาคือพื้นที่ปลอดภัยของเราว่าเขารักเราอย่างเงี้ยครับเขารู้ไหมว่าปอนแอดมายเขาขนาดเนี้ยผมว่าเขารู้นะ
เด็กๆกับผมชอบยอมรับว่าผมชอบแกล้งอาม่า เด็กๆแกล้ง เด็กๆแกล้งหยอกตามสไตล์แหละ ครับ แบบเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราตัดสินใจแล้วว่าเราเอาเขามาอยู่อะไรเงี้ยตอนแรกคุณแม่ก็ไม่ชินเพราะว่าด้วยความที่คุณยายก็ไม่ชินเพราะเขาอยู่ตรงนั้นมาตลอดมันเป็นพื้นที่สบายใจของเขา ทั้งชีวิตของเขาอยู่ตรงนั้น ชีวิตของเขาทำอะไรมาสะดวกสบายแต่ผมแค่รู้สึกว่า ครับ พอเขาเริ่มแก่ขึ้นนะโรคภัยไข้เจ็บเขาเยอะแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมาอยู่ในเมืองอ่ะทุกอย่างมันถึงกว่าทุกแบบหมายถึงว่ามันเข้าถึงง่ายกว่าในทุกๆเรื่องแล้วก็คือเรารู้สึกว่ามันอุ่นใจผมด้วยในการที่ ครับ เขามาอยู่ตรงนี้คือคนเรามันมีเกิดแก่เจ็บตายนะพี่เนาะแต่ผมรู้สึกว่าต่อให้จะมีเงินรวยแค่ไหนอ่ะเราก็ซื้อชีวิตไม่ได้ถ้าคนคนหนึ่งเขาจะไม่อยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าอาม่าเราแก่มากแล้วอะไรเงี้ยเราตอบไม่ได้เลยว่าในวันพรุ่งนี้หรือในวันต่อๆไปอ่ะอาม่าจะเป็นยังไงเราแค่รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตกับเขาแล้วก็ทำวันนี้ให้เต็มที่ที่สุด ให้ได้มากที่สุด ใช่เวลาผมทำงานปุ๊บผมกลับบ้านคือผมก็กลับบ้านไปหาคุณยาย บอกเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ว่าเอาแบบเบสิกเลยนะว่ารักอาม่าครับ เมื่อวานเลยครับเมื่อวาน พี่ดีใจมากอะที่ปอนบอกว่าบอกรักอาม่าเมื่อวานพี่เจอหลายครั้งมากหลายเคสมากที่เรารักใครคนหนึ่งอะแต่เราไม่บอกเขาอะ ผมว่ามันต้องบอก ต้องบอกเรารักกันเราต้องบอกสิ เขาคือเขาจะรู้อยู่แล้วว่าการกระทำเราอะคือเรารักเขาแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราพูดอะมันทำให้เขา ใช่ มันแบบเห็นแล้วก็ใจฟูแล้วอะไร มันเหมือนรีอชัวร์มันบางครั้งเราได้ยินคนละคุยกันว่าแบบก็รักก็ทำให้แล้ว ใช่ ให้เงินแล้วทำให้แล้วด้วย ครับ แต่บางทีคนเรามันต้อง4 มิติอะเขาต้องการความมั่นใจมั่นคงในการที่แบบบอกเขาหน่อย ครับ นึกออกไหมรักสำหรับพี่เนาะรักมันต้องไม่ใช่ได้ยินอย่างเดียวต้องสัมผัสได้ต้องเห็นได้ต้องรู้สึกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ แล้วการได้ยินมันก็เป็นอีกหนึ่งในเซนส์นั้นเหมือนกัน ใช่ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะการกระทำมันก็สำคัญกว่าพูดจริงๆแหละแต่อย่างน้อยการพูดมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่ อีก dimension หนึ่ง เป็น dimension หนึ่งที่ฟังแล้วรู้สึกว่าการกระทำบางทีต้องพิสูจน์แต่คำพูดเราสามารถพูด พูด แล้ว ดีจัง เราดูตรงนั้นได้เลยว่าไอ้เนี่ยพูดจริงหรือไม่จริง ครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับคนอายุ 25 ปอนด์น้องเป็นคนที่พูดจาฉะฉานมากเลย ครับ เราได้มาจากใคร จริงๆผมคนขี้อายมากเลยนะ โอ้ พี่ผมเป็น หรอ คนไม่ค่อยชอบพูดหน้ากล้องนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าการมาคุยกับพี่อ่ะ ครับ มันเหมือนการได้มาระบายชีวิต โอเค มันเลยทำให้วันนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากพูดเยอะเป็นพิเศษ โอ้ เพราะอะไร ดี อ เลย ย่างเงี้ยครับใช่ ดีเลย ครับ ปกติเป็นคนขี้อายเหรอ เป็นคนขี้อายพี่รู้ไหมว่าตอนผมอยู่โรงเรียนผมไม่มีวี่แววว่าจะเป็นนักแสดง หรือเป็นคนในวงการบันเทิงเลยเพราะว่าผมไม่ใช่สายกิจกรรม ผมเป็นคนแค่ไปพรีเซนต์งานหน้าห้องมีเพื่อน30 คนที่ทุกคนรู้จักเราหมดแล้วอะเรายังรู้สึกว่าแบบโอ้ยสั่น คนขี้อายเนี่ยมันรู้สึกยังไง พี่ว่าคนเรามันมีความขี้อายเหมือนกันขี้อายที่เป็นเขินขี้อายที่กังวลขี้อายที่คิดมากขี้อายแบบของเวอร์ชันปอนเนี่ยเราโตมาในการเป็นคนขี้อาย ผมว่าหนึ่งเลยคือเขินกับ เขินมากแน่นอน กับกลัว แต่แรก คนจัด เรากลัวคนตัดสินเรา ใช่ มันเลยอายไปก่อน ครับมันเป็นไปเองเลย คือเอาง่ายๆนะถ้าเกิดว่าการพรีเซนต์งานเรื่องใหญ่แล้ว ครับ สมมุติถ้าทำโปรเจกต์โครงงานประจำปีแล้วดันแบบต้องขึ้นไปรับแบบเกียรติบัตรแต่ไปกับเพื่อนนะโอ้ผมขึ้นไปผมขาสั่นแบบสั่นขนาดแค่ขึ้นไปถ่ายรูปไม่ต้องพูดอะไรด้วย ก็ขาสั่น ใช่ครับ แล้ววันนี้ก้ามข้าวผ่านมาได้หรือยังเพราะว่าอยู่หน้ากล้องด้วยขึ้น ครับ คอนเสิร์ตด้วยเจอแฟนคลับด้วย ผ่านมาได้แล้วครับต้องขอบคุณประสบการณ์ ผมว่ามัน ใช่ไหม มันคือประสบการณ์แหละ เออ ล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใน บ ช่ อ ว ก ง หน่อย 6 ปี บอกคน ผ่ามา ที่เขาเป็นคนขี้อายแต่เขาอยากแบบเป็นศิลปินอยากเป็นนักแสดงบอกเขาหน่อยว่ามันผ่านไปได้ ครับสิ่งหนึ่งเลยนะที่เป็นตัวหนึ่งเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆคือเราต้องอย่าไปแบบกลัวคนตัดสินอะแต่มันยากพี่มันยาก จริง มันยากมากในการที่เราจะแบบคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกใครจะตัดสินเราก็ช่างมันทำไม่ได้หรอกเพราะคนตัวอย่างตัวเราอะ ครับ มันมีความคาดหวังว่าอยากให้ทุกคนยอมรับเรา ยอมรับเราชอบเรารัก ใช่ครับ เราอืม ใช่ครับ แล้วจังหวะไหนที่ปอรู้สึกว่าโอ้ข้ามมาได้แล้วอะ ผมว่าผมยังยอมรับไม่ได้นะแต่มัน โอ้ คือการที่เราต้องแบบเราต้องเข้าใจอะครับ ครับ ทุกวันนี้ออกอีเวนต์ยังตื่นเต้นอยู่เลยก่อนขึ้นงานเลย หรอ มันไม่หายนะก็คือหลายๆคนอ่ะชอบบอกว่าโอ้ยออกอีเวนต์กี่งานแล้วไม่ต้องตื่นเต้นแล้วแต่มันไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวเราอ่ะคนเรามันมีความแบบมันมีภาวะบางอย่างที่มันเหมือนแบบ มันจะเกิดความกดดันตัวเองขึ้นมา ครับ เวลาเราจะต้องโฮอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ พี่เป็นอีกมุมมึงนะแน่นอน ครับ ว่าความกดดันมันก็เป็นความเครียดที่เกิดขึ้นจากแบบโอ้โหเราจะทำได้ดีหรือเปล่า ครับ หรือว่ากดดันตัวเองเงี้ยแต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดเรายังตื่นเต้นกับสิ่งที่เราทำอยู่อะแปลว่าลึกๆเราก็ ยังมีความสุขอยู่ ใช่ อันนี้เรื่องจริงมาก ใช่ อันนี้เรื่องจริงมากเลย ผมรู้สึกว่ามันเคยมีช่วงหนึ่งที่ผมจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับงานเนี้ย ครับ ไม่ตื่นเต้น เนี่ย แล้วมันรู้สึกน่าเบื่อมาก มันรู้สึกว่า
เราเหมือนไม่มีแรงบันดาลใจเราเหมือนไม่มี motivation เลยก็เหมือนก็ตื่นมาทำไปงั้นๆอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันแย่ความหมายมันหายไปอะ ความหมายมันหายไปเราเหมือนจะทำแล้วมันแค่ทำไปงั้นๆอ่ะ so agree มากๆเลยคือเคยมีคนมาปรึกษานี่ก็เล่าได้เพราะเป็นเคสที่ไม่ใช่คนไข้เนาะ ครับ แต่เคยมีคนมาปรึกษาพี่ว่าเนี่ยพอทำอย่างนี้แล้วตื่นเต้นมากเลยพี่ถามกลับเลยว่าจริงๆการตื่นเต้นในชีวิตมนุษย์ที่มันก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายอะตื่นเต้นคือเรื่องที่ดีมากเลยนะเพราะตื่นเต้นมันไม่ได้มาหาเราบ่อยๆนี่ตื่นเต้นกับวิตกกังวลมันคือเส้นบางๆเลยว่าเราจะมองมุมไหน ใช่มันต่างกันแค่นิ มั ด น เดีย แค่ วเอ เส้น ง แบบบางๆเลยถ้าเกิดมองผิดก็คือ ไป กังวล เลย เลยแพนิคเลย ครับ แต่ถ้ามองว่าก็ยังรักอันนี้อยู่อ่ะมันก็ต้องตื่นเต้นสิเพราะว่า I still love this ครับ มันก็จะเป็น ใช่ excitement ใช่ฮะใช่เลย ม คือแบบมันต่างแค่นี้เองนะ เส้นบางๆเลยแล้วพี่ว่าหลายๆครั้งคนหาเส้นบางๆอันนี้ไม่เจอแล้วก็กลายเป็นกดดันตัวเองว่าห้ามตื่นเต้นห้ามเขินห้ามพูดผิดแล้วมนุษย์มันตลกมากยิ่งเราไปห้ามอะไรอย่างนี้นะ ยิ่งเกรง มันยิ่งเกรงมันยิ่งไป เกรงยิ่งแย่เลย เราจะยิ่ง ใช่ จัดตัวเองเราจะยิ่งกดดันตัวเองเลย ใช่แต่ถ้าเกิดมองอีกมุมนึงว่าคนเราเริ่มใหม่ได้ ครับ คนเราสนุกได้ คนเราพูดผิดก็ตลกดีว่ะจอยได้อะมันจะกลายเป็นแบบเราจะเป็นคนที่ไม่เบิร์นเอาท์อ่ะเราจะแบบไปได้เรื่อยๆไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีกอยู่บนเวทีขนาดนี้มี stage fright ไหมครับมีแบบว่ามีความกังวลมี โอ้โหมีทุกวันนะที่มีทุกคอนเสิร์ต คืออย่างนี้นะที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่แฟนๆเห็นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเวลาที่เราแบบโชว์บนเวทีที่ดูเหมือนมั่นใจมากที่แบบเล่นหน้าเล่นตาอะไรเงี้ยก่อนขึ้นนี่ใจแทบหลุดอะ มันตื่นเต้นมากเลยมันแบบเป็นการตื่นเต้นที่เป็นกู๊ดตื่นเต้นอะ แบบ มันไม่ใช่การตื่นเต้นที่แบบว่าเราจะแพนิคคือผมว่ามันมาคู่กันนะพี่ คู่ มันมาพร้อมกัน ใช่ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเทคแบบไหน มันจะมีอย่างที่บอกเลยว่าภาวะตื่นเต้นที่กูรู้สึกกูไม่ทำแน่นอนเนี่ยกับภาวะตื่นเต้นที่โอ้ยไม่อยากขึ้นแต่อยากขึ้นอะอะไรเงี้ยมันผมว่าเทคสิ่งเนี้ยแล้วเวลาเราทำเสร็จเราจะโคตรมีความสุขเลยครับ อันนี้เท่าที่สะดวกตอบได้นะครั ได้เลยครับ การที่เราสูญเสียเมลฟิกเกอร์ไปหรือคุณพ่อไปอ่ะมันเอฟเฟกชีวิตเรามากไหมครับ ผมว่ากลางๆพี่ไม่รู้สิคือถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะครับแต่ผมรู้สึกว่าคนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆคือน้องชายมากกว่า Okay. เพราะว่าผมยังมีช่วงเวลาชีวิตที่ได้ใช้กับคุณพ่อมาบ้างคุณพ่อเสียตอนผมอยู่ม.1 ไง ครับ แต่น้องชายคือป.1 ขึ้นป.2 แล้วคุณพ่อทำงานตลอดหลังจากมีน้องอะไรเงี้ยแล้วซึ่งผมรู้สึกว่าน้องชายผมได้ใช้เวลาชีวิตกับคุณพ่อน้อยมากแล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอย่างที่พี่บอกมีเมลฟิกเกอร์น้อยมากแต่ถามว่าวันนั้นผมเสียใจไหมผมเสียใจมากเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตเหมือนกันเพราะมันเหมือนกับว่าเราต้องกลายเป็นเมลฟิกเกอร์แทน ใช่ ในอนาคตตอนนั้นอาจจะยังไม่ใช่เพราะเรายังเด็ก ครับ ทุกคนยังแบบเรายังต้องเลี้ยงดูเราที่จะต้องให้เราเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอะไรเงี้ย ครับ แต่ว่าตัวเราเองในวันนั้นมันเหมือนกับก็มีคนพูดแล้วก็แอบได้ยินว่าอนาคตจะต้องเหนื่อยแน่นอนเพราะมันเป็นเหมือนคนที่ต้องทำทุกอย่างคนเดี โอ้ ย ยว เราได้ยินเลยเหรอ เขาเหมือน ได้ยินเอง เราไปได้ยินเอง เช่นสมมติว่ากินข้าวมาโต๊ะอาหารครอบครัว ผู้ใหญ่เขาก็จะคุยกันเล่นๆแหละเราก็จะกินข้าวไปแล้วก็ได้ยินมาตอนนั้นเราก็ไม่ได้เทคแต่มันอยู่ในใจ มัน เรา ติด ดันจำได้ เนี่ยเวลา ใช่ ผู้ใหญ่ ครับ คุยอะไรกันมันเอฟเฟกต์มัน ใช่ เกิด ครั กับบ สุขภาพจิตเด็กเนาะ ใช่ครับ คือมันมาติดในใจเราว่าไอ้นี่มันต้องเหนื่อยแน่เลย ใช่ครับ เราก็ยังไงต่อ มันก็มีผลนิดนึงในวันที่คุณพ่อเสียแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปนึกน้อยใจอะไร ครับครับ ครับผมก็แค่รู้สึกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย ผมแค่รู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เคยได้ใช้ชีวิตกับคุณพ่อ ผมถือว่าผมโอเคมากแล้วหมายถึงว่าเขาก็ให้ความรักเราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ปอนเคยได้ยินคำว่า empath ไหม แค่เอมพัตตี้ป่ะครับ empath คือ empathy ก็คือเราสามารถพยายามจะรู้สึกเหมือนคนอีกคนหนึ่งได้ใช่ไหมครับ empath คือคนที่เป็นฟองน้ำอะแล้วดูดซับความรู้สึกคนได้ค่อนข้างเยอะ ครับ สมมุติอยู่กับใครก็จะรู้สึกคล้ายๆคนนั้นน่ะพี่คุยกับปอนมาวันนี้พี่รู้สึกว่าปอนน่าจะเป็น empath ระดับหนึ่งไหมว่าสมมติถ้าคนนี้วันนี้เขารู้สึกว่ามันเป็นวันที่ไม่ดี เราก็จะค่อนข้างเกลียดเขาเราก็จะแบบซึมมาระดั ใช่ครับ หนึ่ง ผมจะ ถ้า เป็ คนนี้ อย่ง มีความสุขเราก็จะมี ครับ ความสุขตามพี่ ใช่ครับ อยู่กับปอนวันนี้พี่รู้สึกว่าปอนมี energy เป็น empath คือ ครับ เราเป็นฟองน้ำที่ดูดความรู้สึกคนได้เยอะ ใช่ครับแต่มันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ แน่นอน ข้อเสียคือเราจะ แบบสังคม แคร์ทุกคนบนโลก Yes เราจะรู้สึกว่าเราอยากช่วย ครับ วันนี้เขาเป็นอะไร วันนี้เขาเจอเรื่องอะไรมาแย่หรือเปล่า เราจะแบบอยาก เราจะอยากให้เราจะบางทีเราไม่รู้ทำถูกหรือเปล่าแต่เราอยากช่วยเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขาหายแต่มันเป็นเองนะพี่มันเหมือนกับว่า บางทีก็อยากจะช่างแม่งบ้างหรือเปล่าปะแต่บางทีแต่เรามันเป็นเราไง มันสละไม่หลุดใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับ แล้วเราตัดยังไงปอนสมมติว่าวันนี้มันแบบ เราก็เหนื่อย คนนี้ก็ลบเหลือเกิน ครับ เราจัดการตัวเองยังไงปอนเพราะเราก็ไม่อยากบังคับเขาว่าอย่าลบใช่ไหม ครับโอ้โหอันนี้คือผมเจอตลอดเลยเพราะแน่นอนว่าเราทำงานกับคนเยอะ เราต้องมีเจอบ้าง มันเป็นสิ่งเลยที่ผมเพิ่งได้รับรู้มาหรือเรียนรู้มาเลย ไม่นานนี้เองก็คือพ่วงกับ
ที่เป็นผู้กำกับของคุณทีครับ ครับ พี่เอก ครับ เขาสอนผมมาอย่างหนึ่งเขาจะบอกผมเสมอว่าเขารู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบแบบแคร์ความรู้สึกคนเขาจะบอกผมเสมอว่าพยายามเซต default เข้าไว้ในทุกๆวันพยายามตื่นมาแล้วอยู่ต้องเริ่มใหม่เซต default เข้าใจมันยากจริงๆมันยากมากพี่ในการที่เราต้องเซต default อะแต่เราแค่รู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายอย่างและหน้าที่ที่คนยังรอเราอยู่เช่นสมมติว่าวันเนี้ยคนรอบตัวเราที่ทำงาน energy ไม่ดีหรือเขาแบบเรารู้ว่าคือเราเป็นคนรับรู้เรื่องนี้เร็วเรารู้สึกว่าไม่ได้เล่นสนุกเล่นตลกเล่นเบียวแบบที่เป็นคุณทีที่ทุกคนอยากให้เป็นใช่ครับใช่ครับจริงๆแล้วผมเป็น introvert นะผมเป็นคนที่แบบผมว่าผมเป็น introvert เลยผมเป็นคนไม่ค่อยชอบปาร์ตี้ยกเว้นวันเกิดเพื่อนแต่เราแค่รู้สึกว่าในที่เราไปอ่ะเราไม่ชอบความรู้สึกอึมครึมเราไม่ชอบความรู้สึกที่มันแบบมันอึดอัดอ่ะพอมันอึดอัดแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าบางทีการเป็นคุณทีอาจจะช่วยผมเลยต้องหยิบเข้ามาแล้วถ้าเกิดเราไปที่มันวันนี้มันอึมครึมมากเลยมันลบมากเลยอ่ะแล้วเราก็ไม่ไหวเช่นกันเรารู้สึกผิดไหมที่จะแบบรู้สึกผิดครับผมต้นถอยออกมาผมรู้สึกผิดถ้าผมหน้าออกผมจะกลับมานั่งคิดแล้วว่ามันจะ guilty ใช่ไหมใช่ครับคือมันมีนะวันที่เราไม่เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันอ่ะไม่อยากมี energy แล้วก็หน้านิ่งแล้วก็หน้าออกมันกับว่าหน้าเราก็จะบึ้งไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละคนเขาจะรู้สึกยังไงวะมันคิดไปเองอะพี่ถ้าเกิดเราเป็นอย่างนั้นคนได้รับ energy อย่างเงี้ยใครจะอยากมาเจอใครจะอยากมาหาก็จริงคือถ้าเกิดเราเป็นคนที่ radiate negative energy ว่าเราลบอย่างเงี้ยเราก็จะกังวลว่าแล้วใครจะอยากเข้ามาหาเราแต่ทางกับกันในวัย25ปอนก็รู้ตัวเหมือนกันว่าเราก็ไม่สามารถ take energy ทุกคนเข้ามาได้เหมือนกันใช่ครับเราก็กำลังหาตรงกลางให้ได้อยู่ว่าเราจะบาลานซ์ตรงนี้ไปยังไงครับพี่มีทริคแนะนำไหมครับพี่ว่าพี่โตมากับการที่พี่เป็น people pleaser พี่จะรู้สึกว่าพี่ดีพอได้อะจะต้องมีคนแบบมายอมรับพี่ก่อนหรือว่ารักพี่ก่อนพี่ถึงจะรู้สึกโอเคกับตัวเองได้ก็คือเอาคนอื่นมาก่อนอะทีนี้พี่ก็จะแบบ please ทุกคนได้ครับผมได้ครับพี่เหมาะสมครับท่านนึกออกไหมพี่ต้องค่อยๆปรับว่าพี่ไม่สามารถแบบ please ทุกคนได้อะแล้วความรู้สึกพี่มันก็สำคัญเช่นกันอะวันไหนที่พี่โอเคพี่ก็แชร์วันไหนที่พี่ไม่โอเคพี่ก็บอกตัวเองว่าสิ่งที่พี่รู้สึกอยู่อะมันอาจจะรู้สึกไม่ดีนะตอนนี้ว่าเราไม่ได้ไป please เขาว่าแต่การที่มันรู้สึกไม่ดีตอนนี้ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีกับเราอะครับเรานั่งอยู่กับความรู้สึกนั้นให้ได้อะคือไม่พยายามแก้ตัวเองนึกออกไหมครับรู้สึกอะไรก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นใช่รู้สึกอย่างนั้นก็รู้สึกแล้วก็เดี๋ยวก็หายเองแล้วก็เดี๋ยวมันจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้โอ้ยไม่งั้นนะตอนพี่แบบอายุแบบสมมุติ25เท่าปอนละกันพี่เป็นคนที่ไม่เหนื่อยไม่ป่วยได้ครับพี่ทำงานคือพี่แบบโอเคหมดเลยอะแต่จริงๆคือเหนื่อยจริงๆคือป่วยจริงๆคือจิตก็ไม่โอเคแต่เราบอกทุกคนว่าเราโอเคเราบอกทุกคนเราโอเคเพราะเราอยากให้ทุกคนรักเรายอมรับเรารักกันสิจนมันก็มี breaking point ของพี่ที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไปอย่างนี้ต่อไปเราคงแบบไม่มีความสุขกับชีวิตอะนึกออกไหมพี่เลยท่องทุกวันนี้ว่าคนตายช่วยคนไม่ได้ถ้าเราตายเราก็ช่วยคนอื่นไม่ได้นั่นน่ะคือวันที่พี่ลุกขึ้นมาแล้วพี่เลือกตัวเองก่อนเลือกตัวเองก่อนที่แปลว่า default ของเราอะคือเราชอบช่วยคนอยู่แล้วแต่เราช่วยคนจนเราไม่เหลืออะไรแล้วเราต้องบอกตัวเองให้ได้ว่าถ้าเกิดเราช่วยคนอื่นจนเราไม่มีแรงแล้วเราตายอะเราช่วยคนอื่นไม่ได้นะเหมือนเครื่องบินอะเครื่องบินเขาจะบอกตลอดเลยว่าใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนเราค่อยใส่คนรอบข้างพอพี่คิดได้อย่างนี้ได้มากขึ้นนะพี่ก็วันที่พี่ไม่ไหวแล้วพี่รู้สึกว่าเป็นความคิดที่ดีมากเลยวันที่พี่ไม่ไหวอะแล้วพี่แบบอยากทำให้มันดีกว่านี้พี่ก็จะเบรกตัวเองว่าเขื่อนแต่ถ้าวันนี้มึงตายพี่ก็พูดภาษานี้แล้วกันเนาะเขื่อนถ้าวันนี้มึงตายอะพรุ่งนี้ตื่นมาทำต่อไม่ได้นะพี่ก็ให้โอกาสและอนุญาตตัวเองให้พักและไม่เก่งได้มากขึ้นนิดนึงครับพอ make sense ไหม make sense มากพี่โอ้ยดีมากเลย วันนี้แหละพอเราดูแลครอบครัวแล้วเราก็มีน้องความสัมพันธ์กับเรากับน้องเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ผมจะพูดทุกที่เวลาที่มีคนได้ถามว่าผมมารักน้องชายผมมากอย่างแบบคือบางคนอะไรเงี้ยบางคนแล้วกันที่เคยเจอที่มีน้องชายบางคนเขาแบบพอเขาโตขึ้นเขาก็ตัดความสัมพันธ์กับน้องหมายถึงว่าไม่ค่อยได้เจอกันน้องจะใช้ชีวิตยังไงก็เรื่องของเขาไม่ค่อยคุยเฉพาะวันที่มีนัดกินข้าวครอบครัวผมรู้สึกว่าอย่างนั้นมันเหงานะพี่วัยเด็กของผมกับน้องอ่ะเราก็ซนทั้งคู่จนมาวันหนึ่งที่เราแบบมันเราโตขึ้นอะไรเงี้ยมันกลายเป็น breaking point บางอย่างเหมือนกันเชื่อมมากับเรื่องคุณยายเนี่ยแหละว่าทำไมเรารู้สึกว่าเรารักน้องเราจังเลยวะเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่เหมือนเราดุน้องแรงๆอ่ะคือเด็กๆเวลาดุน้องจะไม่รู้สึกผิดแต่มีเหตุการณ์นึงเคยดุน้องแรงๆอ่ะแล้วกลับไปห้องตัวเองอ่ะอุ้ยรู้สึกแย่ว่ะรู้สึกแบบโอ้ไม่น่าทำเลยทำไมมันแย่อย่างนี้วะพอมันคิดเรื่องนั้นปุ๊บทีนี้กลับไปคิดถึงอดีตหมดเลย
ที่เคยพูดไม่ดีใส่ มัน น้อง ทริกเกอร์ขึ้นมาหมดเลยมัน ใช่ครับใช่ครับอย่างเช่นด้วยความเป็นพี่คนโตเนาะอยากได้อะไรต้องได้คนแรก เวลาจะได้ข้าวจะกินของอร่อย เช่นกุ้งเทมปุระชอบกินกันมากกุ้งเทมปุระอะไรเงี้ยสมมติเขาเสิร์ฟ5ชิ้นต่อคน เราก็จะต้องได้6มันจะเป็นเองอ่ะ ครับ จนเรารู้สึกว่าเรากลับมานั่งนึกตอนช่วงแบบมันเป็นช่วงม.ปลายครับ ครับ รู้สึกแย่ทำไมต้องทำแบบนั้นวะลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นน้องคนเล็กแล้วเราเป็นลูกคนกลางเรามีพี่คนโตอีกคนหนึ่งอะเราจะรู้สึกยังไงมันเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่มันแย่มากๆอะไรเงี้ยหลังจากนั้นผมก็มานิเฟสไว้ในใจว่าถ้าสักวันหนึ่งเรามีเงินแล้วผมสบายผมจะให้ทุกอย่างที่น้องอยากได้ ให้ แล้ว เล ผม ย ให้เลยแล้วทุกวันนี้ผมก็ทำได้เพราะด้วยความที่ ว้าว คุณพ่อเสียด้วยเขาก็เหมือนกับเจอปัญหาเรื่องการเงินเขาไม่ได้อะไรอย่างที่เขาอยากได้เหมือนที่ผมเคยได้อย่างเช่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันมีครั้งหนึ่งที่เราก็ลำบากแต่เราได้ที่บ้านเราได้ซื้อแบบโทรศัพท์ให้น้องร้องไห้เลยโอ้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดในใจว่าโอ้แสดงว่าเขาต้องเจ็บปวดหรือว่าทรมานกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆแต่ว่าเขาไม่เคยพูดเขาจะเก็บไว้กับตัวเองแล้วเขาก็จะเหมือนแบบไปลงที่เช่นการเล่นเกม การเล่นเกมเป็นความสุขของเขาที่เดียวที่เขารู้สึกว่าเขาคงลงได้มั้งอะไรเงี้ยจนถึงจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าวันนี้เราสบายแล้วเรามีเงินละไปไหนมาไหนก็ถามเลยว่าอยากได้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นดาบสองคมแล้วมันเหมือนการสปอยนิดนึงแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมคิดแค่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ทดแทนในสิ่งที่น้องชายไม่เคยได้ในวัยเด็กอะไรเงี้ยแล้วเราก็ให้แต่ว่าหลังๆมาก็ต้องมีเบรกบ้างเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเคยตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ยินสิ่งที่ปอนทำให้คนอื่นมากมายเลยอะการดูแลงาน ครับ กับแฟนคลับทุกอย่างที่เราตั้งใจเนาะ ครับ ในวันนี้ที่เราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วอะครับความฝันของปอนคืออะไรครับ ความฝันของผมอะมันป๊อปอัพขึ้นมานะแต่มันอาจจะเปลี่ยนได้ Shout it out เอาออกมาเลย ผมไปแฟนมีตที่ลอสแองเจลิสมา LA เอาเลย ผมก็คิดว่า อ่า ในวันที่ผมเริ่มแก่ตัวไปอ่ะผมอยากแบบไปซื้อบ้านอยู่ที่ LA เลิศ ในวัยแบบเขาเรียกว่าวัยกลางคนแล้วกันแต่ว่ามันเป็นแค่สิ่งที่ขึ้นมานะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกันเลยมันก็ต้องแบบมีเงินเก็บมีอะไรมากประมาณหนึ่งอะแต่เราแค่รู้สึกว่ามันเป็นความฝันลางๆว่า ครับ เรารู้สึกว่าตอนที่เราไป LA ไปแฟนมีตตอนนั้น เราชอบ เราชอบ วายมันดี มันไวท์มันดีแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องยุ่งกับใครนึกออกไหมฮะมันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรก็มันฟีลฟรีไปหมดอ่ะมันฟรีดอมไปหมดอ่ะ เราต้องคอยหาความอิสระนะ เป็น แล้ว นะค LA รับ อาจจะเป็นกุญแจนั้นที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นความอิสระที่เราแบบอาจจะหาอยู่ ใช่ฮะผมตื่นไปวิ่งตอนเช้าอย่างเงี้ยออกกำลังกายผมมีความสุขมากเลยว่ะ feel good ขนาดตอนนั้นงานหนักชิบหายนะแต่ว่ามีความสุขมากเลย แต่ชอบ ใช่ครับ ชอบเวลาคนมีความฝันเราพูดเลยเพราะพี่เคยรู้สึกว่าหลายๆครั้งความฝันมันไม่ต้องมีเหตุผลนะครับ บางคนพอบอกความฝันเราต้องอธิบายแต่อย่างบอลเมื่อกี้ว่าความฝันพี่ผมคิดว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เลยนะ ไม่ต้องพูดเลยพี่มันไม่ต้องมาบางฟอร์มผมว่า ใช่ การมาคุยวันนี้ผมคือการแบบปล่อยไป ชอบ เป็นตัวเองคุย ชอบเลย อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ปอนมีความสุขที่สุดในวันนี้ครับ สิ่งหนึงที่ทำให้มีความสุขในวันนี้คือการที่มีคนรักเรามากขนาดนี้เอาจริงๆนะมันคือสิ่งหนึ่งเลยที่ผมอาจจะได้พูดไปหลาย ๆ ที่หรือพูดบนเวทีอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าศิลปินหลาย ๆ คน ครับ เขาก็รู้สึกแบบนี้ผมเชื่อว่าวันหนึ่งพี่ก็ต้องเคยรู้สึกอย่างนี้ว่า ในวันเนี้ยทำไมเราถึงเหนื่อยแต่ว่าเรายังทำอยู่ อืม เพราะว่าเรามีคนที่เรารักเรามากขนาดนี้ ครับ เราคนเดียวกับคนเป็นล้านอย่างเงี้ย ครับ มันต้องเวทให้ได้นะมันเป็นเส้นบางๆของคำว่าจะช่างเขาเลย ก็เรื่องของเขารักเราเป็นนักแสดงกับเขาเป็นแฟนคลับอยู่คนละจุดกัน ผมเลยเลือกที่จะ take energy รักจากแฟนคลับ หรือแบบคนที่เขารักเราพี่มันช่วยได้จริงๆนะในวันที่เราเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวเราก็เคยมีไอดอลชอบศิลปิน เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่แบบคงจะแบบเหมือนกันอะในการที่แฟนคลับมาเจอเราหรือคนที่เขารักเรามาเจอเรามันคือการ give and take บางอย่าง ครับ เราคนเดียวอย่างที่บอกกันอาจจะเหนื่อยหน่อย อืม อาจจะรู้สึกแบบหมดพลังหน่อย อาจจะทำไม่ค่อยไหวหน่อย ครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าเขารักเราอะเรา appreciate กับสิ่งนี้มันเลยทำให้เราแบบรู้สึก ครับ มีความสุขมากๆในวันนี้ ความสุขความฝันและสิ่งที่เรากลัวที่สุดละปอนตอนนี้ ผมกลัวคนไม่รัก อืม ผมกลัวว่าคนเขาจะผิดหวังในตัวเราอะพี่นึกออกปะมันก็วนๆอยู่แค่เนี้ยมันก็คือการแบบเช่น ผมใช้เวลา6 ปีในการที่แบบที่คุณทีจะมาเปิดการมองเห็นให้คนได้รักเราและมีความสุขขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ากลับกันเราเข้าใจในวัฏจักรของวงการบันเทิงนะว่า ครับ มันมีขึ้นมันต้องมีลงคนใหม่เกิดขึ้นได้เสมอ ดาราใหม่ๆนักแสดงคนใหม่เกิดขึ้นได้เสมอคำว่าตลอดไปไม่มีจริง แล้วเราก็จะรู้สึกกลัวว่าบางทีก็ไม่ได้อยาก
เขาเรียกว่าให้ตรงนี้มันจากเราไปเร็วนึกออกไหมพี่อยากให้มันอยู่กับเราให้นานที่สุด ใช่ครับเราอาก เท่ายที่ ให้ เรายังมี passion มีความสุขอยู่ใช่ครับสิ่งหลักๆเลยผมกลัวแค่นี้เพราะมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราไม่รู้เลยว่าปีหน้าหรือปีต่อๆไปเราจะเป็นอย่างนี้หรือเราจะเป็นอย่างนี้หรือเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้ดีที่สุดใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าที่ผมยอมเหนื่อยที่ผมยอมทำทุกอย่างในทุกวันนี้มันก็คือผมอยากรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ได้นานที่สุดครับมีคำถามหนึ่งที่พี่โดนทีมงานกดดันให้พี่ถามมากแล้วพี่จะถามเพื่อให้ทีมงานสบายใจว่าได้ถามแล้วนะแต่ปอนไม่อยากตอบก็ได้ครับคุยอะไรกับแจฮยอนอ่ะอ๋อบอกได้ไหมได้ครับได้คือแจยอนเขาเป็นไอดอลผมเนาะผมเป็นตั้งแต่ก่อนผมเข้าวงการบันเทิงอีกโอเคเขาเป็นคือเราเป็นแฟนคลับเขาเลยเป็นแฟนคลับวงเขาเลยครับเป็นอะไรเพราะเราคือ NCT 127ถูกไหมทั้งวงเลยใช่ครับเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นศิลปินแบบเขาก็คือเป็นไอดอลเลยเป็นไอดอลเลยเราแค่รู้สึกว่าวันที่ไปได้คุยกับเขาตอนนั้นที่ไปคุยที่แฟชั่นวีคอะไรเงี้ยเราก็ทักทายเขาแล้วก็ถามเขาว่าเขาน่าจะเหนื่อยมากเนาะทำงานเยอะขนาดเนี้ยแล้วเขาก็ถามกลับมาว่าแบบ YouTube นะเขาบอกว่ายูก็น่าจะทำงานหนักเหมือนกันมันเป็นเหมือนการที่แบบเราเข้าใจเขาอะนึกออกไหมเราเข้าใจเขาว่าเขาน่าจะทำงานหนักมากๆผมก็ได้นั่งดูคลิปสัมภาษณ์เขานะผมรู้สึกว่าเขาเคยพูดในรายการหนึ่งมั้งว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่กรมทหารนะมันเหมือนกับทำให้เขารู้สึกว่าการเป็นศิลปินการใช้ชีวิตมันไม่แน่นอนมันเหมือนการที่เรารู้สึกว่าเราก็เข้าใจสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสารออกมานะคือก็ได้คุยกันว่าเหนื่อยไหมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันและกันใช่ครับพี่ถามถึงในฐานะที่เรามีคนหนึ่งเป็นไอดอลครับแล้วว่าวันหนึ่งเราได้ถามเขาว่าเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยแบบคุยกันในฐานะเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยครับมันฟินไหมมันตื่นเต้นผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันแปลกดีครับมันแปลกมากเลยเพราะว่าคือในวันที่ผมแบบอยากเป็นศิลปินอะเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นศิลปินนึกออกปะคือเราแค่รู้สึกว่าเราอยากทำครับผมเป็นคนอย่างที่พี่บอกว่าผมเป็นเอมแพทป่ะตั้งแต่เด็กแล้วเราเป็นตั้งแต่เด็กนะผมรู้สึกว่าผมอยากทำอะไรที่มันแบบสร้างความสุขให้คนดึงความสุขไปมาได้เราก็ดูแล้วเราจนวันนึงเราได้มาคุยกับเขาก็เป็นความรู้สึกที่แบบเข้าใจเขาครับเข้าใจเขาว่าเขาน่าจะเหนื่อยมากๆเป็นคนนิสัยดีมากนะครับใช่ไหมคือผมว่าเขาเป็นคนพูดเรื่องดีผมว่าเขาเป็นคนniceนะมันเป็นเหมือนแบบรู้ว่าเขาทำจากใจครับใช่ก็แฟนคลับของวงเขาผมว่าก็รักทุกคนเลยทำไมล่ะเพราะผมไม่ผิดหวังเลยคือการที่เราชอบเขาเหมือนกันศิลปินเป็นไอดอลไม่ผิดหวังเลยมัน appreciate ด้วยซ้ำทำไมวันนั้นถึงเลือก support NCT ตอนนั้นผมน่าจะปี 2018 มั้งครับผมดูคลิปหนึ่งเป็นเพลง Black on Black ครับอันนี้ก็ถ้าเกิดแฟนๆ NCT มาดูก็น่าจะเคยเห็นนะผมรู้สึกว่าโคตรเท่เลยว่ะโอ้โหเท่ชิบหายเลยโอ้รู้สึกเท่มากจริงๆแล้วคืออีกคนหนึ่งที่ผมแบบ appreciate มากคือพี่เต็นครับพี่เต็น NCT นะครับคือ appreciate มากโคตรเก่งเลยอ่ะรู้สึกว่าอยากเก่งแบบนี้บ้างอยากเก่งแบบนี้อยากทำแบบนี้บ้างอ่ะต้องทำยังไงบ้างต้องไปออดิชั่นหรอต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันเริ่มจากตรงนั้นแหละก็เลยดูคลิปเพอร์ฟอร์แมนซ์ของเขาหรือดูคลิปอะไรเงี้ยมันเรียกมันกลายเป็นว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจที่เราอยากจะเป็นศิลปินในวันนั้นพี่อยากฟังหน่อยแล้วว่าแล้วคนที่เราเล่นซีวีด้วยชื่อว่าภูวินใช่ไหมครับผมคุณภูวินนี่เขาซัพพอร์ตเรายังไงเราซัพพอร์ตกันและกันยังไงในการทำงานผมกับภูวินเราเป็นเหมือนขั้วตรงข้ามกันเลยตรงข้ามกันเลยมาก่อนคือผมได้ดู MBTI มันคือความเราเป็นอะไร MBTI เราเป็นอะไรครับผมเพิ่งดูเมื่อวันก่อนเนี่ยมันเป็นไออะไรสักอย่างนึงที่เป็นเหมือนถือเรียกว่าอะไรถือศิลปะอะไรอย่างเงี้ยแต่ภูวินเป็นอะไรสักอย่างนึงที่มันคือสุดขั้วนี้กับอันเนี้ยมันเข้ากันไม่ได้ครับจนแบบมันก็เคยมีจุดที่ได้ปรับหลายๆอย่างมาคือมันก็เคยเข้ากันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องมันเคยมีจังหวะนั้นที่แบบมีนะครับผมมันต้องปรับหลายๆอย่างเลยอะไรเงี้ยจนมันมีจุดแคลกพอยต์บางอย่างผมแค่รู้สึกว่าเราต้องตัดคำว่างานออกไปแล้วลองแบบเข้าใจกันจริงๆอย่างเราจะเป็นเพื่อนกับใครหรือเราจะรู้จักกับใครอะไรเงี้ยถ้าอยู่มากับงานยูก็จะเทคแต่งานแน่นอนว่างานมันไม่ใช่มันคือหน้าที่มันไม่ใช่มันคือ professional relationship ใช่ครับจนวันนึงผมแค่โฟกัสว่าตัดคำว่างานออกไปดีกว่าแล้วลองแบบรู้มึงเป็นคนยังไงวะนึกออกไหมฮะมันก็คือลองคุยกันดีๆสักครั้งหนึ่งหรือลองแบบทำความเข้าใจกันว่าความต้องการอยู่ในเส้นทางเนี้ยเป็นยังไงและอยู่เป็นคนยังไงแล้วเราก็บอกความต้องการของเราและเส้นทางของเราเหมือนกันเราคุยกันแค่เนี้ยที่เหลือมันยาวเลยครับแล้วมันก็ตัดคำว่างานออกไปได้คือทุกวันนี้มันก็ทำงานแหละในหลักๆเลยเพราะเราแบบมันเป็นหน้าที่เราต้องรับผิดชอบ
แต่ว่ามันก็ต้องเทคว่าถ้ามันเกิดอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นมันก็แค่งานมันไม่ใช่แบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำที่เราตั้งใจจะทำไม่ดีใส่กันอะนึกออกไหมพี่เพราะผมรู้สึกว่าบางทีการที่เราทำงานกับคนเยอะๆหรือว่าการทำงานแบบแค่เนี้ยมันเกิดปัญหาขึ้นได้ค่อนข้างง่ายปัญหาละเอียดอ่อนได้ค่อนข้างเยอะใช่ครับแต่ว่าผมก็รู้สึกดีใจนะที่มีภูวินเป็นพาร์ทเนอร์แหละเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาด้วยกันเราเริ่มคือสำหรับผมอะในวงการบันเทิงอะถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้เริ่มมาจากการเป็นศิลปินเลยแต่ว่ามันก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งในการที่เราได้เล่นซีรีส์วายได้นำเสนอสิ่งนี้เกิดมาจากสิ่งนี้เกิดมาด้วยกันแล้วก็มีคนรักจากสิ่งนี้มาด้วยกันผมเลยรู้สึกว่าผมโคตรแฮปปี้เลยกับการที่มีภูวินเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็ได้เติบโตมาแล้วมีคนรักมีคนอยากไปเจอมีคนคอยกรี๊ดอยู่เวลาเจอพวกเรา2คนเนี่ยในวัยนี้สำหรับปอนความรักที่ดีคืออะไรครับสำหรับผมความรักที่ดีคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ผมมักจะคิดอยู่ในใจเสมอครับการให้เกียรติเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคือบางคนอาจจะคลั่งรักคิดว่าการบอกรักทุกวันคิดว่าการกระทำเยอะๆมันเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องทำมันเป็นข้อบังคับอะแต่ว่าสิ่งนั้นอะบางทีมันอาจจะไปฟอร์สอีกฝ่ายหรือฟอร์สเราก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่มันคือการที่เรา appreciate เขาเบาๆใช่ผมรู้สึกว่าการให้เกียรติสำคัญมากมันเราให้เกียรติคนนู้นคนนี้ให้เกียรติแฟนคลับให้เกียรติที่บ้านให้เกียรติพาร์ทเนอร์เราให้เกียรติคนรอบตัวเราเนี่ยผมว่ามันเป็น energy มัน positive energy นะเพราะว่าถ้าเรามาพร้อมกับความรู้สึกเนี้ยทุกคนได้รับ positive energy หมดวันนี้พี่ต้องบอกว่าพี่อิ่มมากเลยปอนแล้วก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งเสียงว่าถ้ายังไม่มีใครบอกปอนมานานแล้วหรือว่าคนบอกเยอะก็อาจจะเป็นหนึ่งเสียงนะปอนมาได้ขนาดนี้ก็เก่งขนาดไหนแล้วนะครับพี่เห็นว่าคนเราเรื่องงานอะมัน success ใช่ไหมแต่มันก็มีเรื่องใจเรื่องจิตวิญญาณเรื่องความเป็นอยู่อะพี่ว่า3พาร์ทหลังอันเนี้ยปอนมาไกลมากแล้วสำหรับน้องอายุ25คนนึงอะรู้จักตัวเองขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆแล้วถ้ายังให้มีใครบอกพี่อยากบอกให้วันนี้ก่อนจากกันวันนี้อยากให้ปอนฝากอะไรกับทุกคนฝากผลงานฝากอะไรปอนฝากให้เลยเต็มที่เลยครับสำหรับผลงานก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วแต่วันนี้อยากเชียร์อัพแล้วกันเพราะว่าคือเราก็ไม่เคยได้พูดสิ่งนี้กับที่ไหนอะไรเงี้ยสำหรับใครหลายๆคนที่อยากแบบเป็นศิลปินหรือใครอาจจะเจอเรื่องราวไม่ดีอยู่อะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปคาดหวังกับมันมากเกินไปคือเราต้องปล่อยใจสบายๆแล้วค่อยๆทำมันผมว่าใครก็เป็นศิลปินได้ใครก็เป็นดาราได้หรือว่าใครที่มีเรื่องเครียดอะไรอ่ะทุกสิ่งมันมีทางออกหมดอยู่ที่ใจเราทั้งนั้นเลยครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณบอลมากเลยครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเป็นการคุยที่อิ่มใจมากปอนพี่ขอบคุณมากทุก feeling ทุกข้อสงสัยมาทำความเข้าใจไปด้วยกันที่ WTF What's this feeling